Hello everyone, welcome to La Guru, a channel for learning English. สวัสดีหมู่เพื่อนและน้องๆที่รักแพงยินดีต้อนรับสู่ช่องสอนภาษาอังกฤษ La Guru ซึ่งในมื้อนี้ข้อยจะมาสอน the articles. What is an article? Article แปลว่าคำนำหน้าเช่นว่า a and the article นี่จะแบ่งเป็น2ประเภทเช่นว่า a and อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า indefinite article คำนำหน้าทั่วไปตัวอย่างว่า I want to buy a car. Do you like a book? หรือว่า She is an old student. ซึ่ง a car, a book, and old student นี้เอิ้นว่าเป็นคำนามทั่วไปและ2 the ภาษาอังกฤษเอิ้นว่า definite article คำนำหน้าเฉพาะหมายว่าบ่ทั่วไปเนาะตัวนี้เฉพาะจะหมายถึงอันนึงเช่นว่า He likes the brown car ตัวนี้หมายความว่าลาวมักรถสีน้ำตาลกับหมายว่ารถบ่แม่นรถทั่วไปรถสีน้ำตาลเนาะ2 He is reading the book by Albert Einstein ตัวนี้แม่นลาวกำลังอ่านปึ้มที่เขียนโดย Albert Einstein article ใส่แนวใดเนาะหรืออัน how to use แปลว่าวิธีใช้วิธีการนำใช้เพิ่นว่า1ใส่กับนามนับได้จำนวนน้อยที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเช่นว่า a book a sheep a boy a girl etc และอื่นๆนะแต่ว่าถ้ามีคำคุณนามที่ขึ้นต้นด้วยสระมาวางบนหน้าคำนามอันนี้เราต้องใส่ an นะตัวอย่างว่า an own book หรือว่า an own woman นั่นนี่เนาะ2ใส่ an กับนามนับได้จำนวนน้อยที่ต้นด้วยสระ a e i o u เช่นว่า an orange an idea an ant an owl เช่นเดียวกันคำคุณนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะมาขยายเฮาใส่เช่นว่า a black ant a young ant นั่นนี่เนาะ3ใส่ the หรือว่า the กับคำนามเฉพาะเจาะจงที่นับได้และนับบ่ได้เช่นว่า the capital of Laos นครหลวงของลาว the book by Albert Einstein tips 1ห้ามใส่ article นี้กับชื่อของประเทศหรือเมืองเช่นว่า I live in the Laos นี่บ่ใช่เนาะต้องใส่ว่า I live in Laos เพราะว่าลาวนี้เป็นชื่อของประเทศ2บ่ใส่ the กับสิ่งของทั่วไปเช่นว่า She likes the pizza อันนี้เป็น pizza นี้เป็นคำทั่วไปเนาะเป็น general ฉันต้องใส่บ่ใส่ the แต่กรณียกเว้นเนาะ She likes the pizza from the pizza company อันนี้เป็นเฉพาะเจาะจงหมายว่าพิซซ่าตัวนี้เป็นพิซซ่าที่ผิดจากหรือเฮ็ดจากบริษัทพิซซ่าตัวนี้เนาะบนพิซซ่าทั่วไปฉันต้องใส่ the Okay, that's all for today ถ้าเพื่อนมีหยังบ่ทันเข้าใจหรือว่าต้องการอยากแลกเปลี่ยนก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปหรือว่าเข้าไปคอมเมนต์อยู่Facebook Fan Page หรือ Group ของ La Guru สำหรับวันนี้ลาไปก่อนและอย่าลืมถ้าว่าเพื่อนเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะบ่พลาดวิดีโอคลิปสอนภาษาอังกฤษจาก La Guru Goodbye